ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอิเดมิสึจากเรื่องราวที่เล่าขานสืบต่อกันมาว่าในสมัยก่อนมีเพียงงูเก้งกองที่เป็นงูชนิดเดียวบนโลกและยังไม่มีงูชนิดอื่นๆเกิดขึ้นมาในขณะนั้นได้มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกันกลางป่าภรรยานั้นชื่อนีมีลูกสาวชื่อเอ็ดโดยที่ผู้เป็นสามีมักจะออกเดินทางไปค้าขายต่างเมืองเป็นระยะเวลานานหลายวันจึงจะกลับมาทีวันหนึ่งขณะที่ผู้เป็นสามีไม่อยู่บ้านนางนีก็ได้ถือขวานเข้าไปในป่ากับลูกสาวเพื่อจะตัดไม้มาทำฟืนในจังหวะที่นางนีง้างขวานขึ้นเพื่อจะฟันไปที่ต้นไม้นั้นปรากฏว่าตัวขวานได้หลุดออกจากด้ามและหล่นลงไปในรูของงูขนาดใหญ่ซึ่งมันคือรูของงูเก้งกองที่ขณะนั้นมันกำลังเลื้อยออกมาจากรูพอดีเมื่อเห็นเข้านางนีกลับไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่างใดและได้บอกให้งูเก้งกองส่งขวานคืนให้เธอแต่งูเก้งกองกลับไม่ยอมส่งคืนให้และได้ยื่นข้อเสนอว่าถ้านางนียอมมาเป็นเมียของมันก็จะยอมคืนขวานให้ซึ่งนางนีที่มีนิสัยเจ้าชู้อยู่แล้วจึงได้ตอบตกลงทันทีนางยังบอกงูเก้งกองไปว่าพอตกเย็นจะให้ลูกสาวมาตามให้ไปหาที่บ้านงูเก้งกองที่ได้ยินดังนั้นจึงยอมคืนขวานให้นางนีแต่โดยดีพอถึงช่วงพลบค่ำนางนีก็ได้ส่งลูกสาวให้ไปที่รูของงูอีกครั้งเพื่อไปเรียกให้งูเก้งกองมาหาที่บ้านเมื่อไปถึงเอ็ดก็ได้ส่งเสียงเรียกเมื่องูเก้งกองได้ยินมันก็เลื้อยออกมาจากรูทำให้เอ็ดกลัวจนตัวสั่นแต่เธอก็ยอมพาไปที่บ้านแต่โดยดีเพราะเป็นคำสั่งของผู้เป็นแม่เมื่อทั้งสองได้พบกันนางนีก็ได้บอกความจริงว่าตนนั้นมีสามีแล้วซึ่งสามีของเธอออกไปค้าขายที่ต่างเมืองไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อใดนางนีได้ยื่นข้อตกลงกับงูเก้งกองว่าถ้าวันใดไม่ได้ให้ลูกไปตามก็อย่ามาหาเด็ดขาดงูเก้งกองที่ได้ยินอย่างนั้นก็ตอบตกลงก่อนที่จะกลายร่างเป็นชายรูปงามและร่วมหลับนอนกับนางนีจนเมื่อนานวันเข้านางนีก็ได้ตั้งท้องกับงูเก้งกองพอสามีที่เพิ่งกลับมาเห็นว่าภรรยาของตนตั้งท้องก็ตกใจและแอบนึกสงสัยเพราะตัวเองนั้นไม่ได้ร่วมหลับนอนกับภรรยามานานแล้วจะตั้งท้องได้ยังไงผู้เป็นสามีจึงได้นำความสงสัยไปถามลูกสาวด้วยความเห็นใจผู้เป็นพ่อและไม่ชอบพฤติกรรมของผู้เป็นแม่อยู่แล้วเอ็ดจึงได้บอกความจริงไปว่าแม่เป็นชู้กับงูเก้งกองเมื่อนางนีออกไปเยี่ยมญาติที่ต่างหมู่บ้านสามีของเธอจึงวางแผนให้เอ็ดไปตามงูเก้งกองมาที่บ้านเหมือนทุกวันงูเก้งกองก็เลื้อยตามออกมาอย่างไม่เฉลียวใจแต่ทันทีที่งูเก้งกองเลื้อยผ่านประตูเข้ามาในบ้านผู้เป็นสามีของนางนีที่ยืนถือดาบรออยู่ก็ฟันไปที่คอของงูจนขาดจากนั้นก็ตัดเอาท่อนหางไปวางไว้บนที่วางของหน้าบ้านและเอาท่อนหัวไปเสียบไว้บนกิ่งพุทราส่วนตรงลำตัวก็เอาไปถลกหนังออกแล้วนำมาทำแกงให้นางนีกิน
เมื่อนางนีกลับมาบ้านเห็นน้ำแกงหม้อใหญ่จึงถามลูกสาวว่าแกงอะไรทำไมมันมากมายเหลือเกินลูกสาวจึงตอบกลับแม่ไปว่าเป็นแกงหมูก่อนที่ทั้ง3 คนจะล้อมวงกินข้าวกันอย่างอร่อยในระหว่างนั้นได้มีอีกาตัวหนึ่งเห็นหัวงูที่เสียบอยู่บนกิ่งพุทรามันจึงร้องออกมาว่ากก้อมแก้มกินเนื้อผัวตัวเองนางนีที่ได้ยินก็หันไปมองก่อนจะเห็นหัวงูอยู่บนกิ่งพุทราเธอเข้าใจได้ทันทีว่างูเก่งกองได้ตายไปแล้วและแกงหม้อนี้ที่กำลังกินกันอยู่ก็เป็นเนื้อของงูเก่งกองทำให้เธอถึงกับน้ำตาร่วงพลูสามีของนางนีที่เห็นเข้าจึงได้ถามกับเธอว่าทำไมเธอถึงน้ำตาร่วงนางนีจึงรีบตอบกลับไปว่าข้าวและแกงมันร้อนเธอจึงน้ำตาร่วงแต่อีกาก็ยังไม่หยุดร้องมันยังร้องออกมาอีกว่ากาก้อมแก้มกินเนื้อผัวตัวเองหัวอยู่บนต้นพุทราหางอยู่บนที่วางของเมื่อนางนีมองไปบนชั้นวางของหน้าบ้านก็เห็นหางงูขนาดใหญ่แม้จะพยายามเก็บอาการเอาไว้แต่ก็ปิดบังความโศกเศร้าไม่มิดทำให้สามีมั่นใจแล้วว่าเมียของตนเป็นชู้กับงูเก่งกองตามที่ลูกสาวได้บอกไว้จริงๆจนอยู่มาวันหนึ่งสามีเห็นนางนีใกล้คลอดจึงออกอุบายชวนไปอาบน้ำที่แม่น้ำซึ่งในขณะที่นางนีกำลังอาบน้ำอยู่นั้นสามีก็ใช้ดาบฟันเข้าที่กลางลำตัวจนท้องแตกปรากฏว่ามีงูจำนวนมากไหลออกมาจากท้องของนางนียัวเยี้ยเต็มไปหมดสามีของนางนีได้ฟันลูกงูตายไปหลายตัวแต่ก็มีบางตัวหนีเข้าป่าและหนีลงน้ำไปได้ด้วยเหตุนี้เองทำให้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจึงได้ถือกำเนิดงูขึ้นอีกมากมายหลายชนิดบนโลกใบนี้ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องงูเก่งกองงูผีเขมรหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ